พื้นที่สีแดงเกิดขึ้นแล้วในวันนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากและเกิดลมกระโชกแรงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยพร้อมกับร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านอยู่ในประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทิศทางของฝนในวันนี้จะมีฝนตกหนักตกแรงมีพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นมาติดตามกับแม่สุขสันต์ทันข่าวถึงแม้ว่าพายุจะมีกำลังไม่แรงนักแต่ปกคลุมอยู่ในประเทศไทยจะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก